สำหรับเมนูคุกกิ้งอาม่าสัปดาห์นี้นะคะคือเมนูนามะช็อกโกแลตพายเด็กๆก็จะเริ่มบทเรียนด้วยการร้องเพลงคุกกิ้งอาม่าและทำท่าประกอบค่ะจากกิจกรรมนี้นะคะเด็กๆจะได้ฝึกพัฒนากล้ามเนื้อได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆจากการทำอาหารอีกด้วยค่ะก็คืออะไรสีเหลืองๆเราเคยเจอกันไปหลายอาทิตย์แล้วเนี่ยอย่างที่สามเลยอันนี้อะไรใครรู้ว่าช็อกโกแลตวิธีการทำก็คือเดี๋ยวเอ๊ะจะให้เด็กๆบดแครกเกอร์ให้ละเอียดเลยเห็นไหมคะแล้วคุณเอ๊ะจะเอาเนยไปผสมให้จากนั้นเอาใส่ของเราC O O K I N G cookie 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 Will you cook for me I will cook for you. Will you cook for me I will cook for you. C O O K I N G cookie C O O K I N G cookie C O C O O K I N G cookie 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 Will you cook for me I will cook for you. Will you cook for me I will cook for you. C O O